การอธิษฐานขอการปลอบโยนข้าแต่พระบิดาเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าขอทูลต่อพระองค์เพื่อขอการทรงนำและปลอบโยนจากพระองค์ข้าพเจ้าเชื่อมั่นในความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพเจ้าทั้งหลายและทราบดีว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับข้าพเจ้าทั้งหลายเสมอพระองค์ทรงยอมทนทุกข์ทรมานและยอมตายเพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์ทรงคุ้นเคยกับความทุกข์ยากของข้าพเจ้าทั้งหลายแม้กระทั่งความทุกข์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายแบกรับไว้ในตอนนี้พระองค์ก็ทรงทราบดีพระองค์เจ้าข้าความตายเจ็บไข้ได้ป่วยความเจ็บปวดหาใช่แผนการของพระองค์ไม่เพราะแท้ที่จริงแผนการของพระองค์ที่ทรงมีไว้สำหรับข้าพเจ้าทั้งหลายคือแผนการแห่งความสุขพระองค์ทรงปรารถนาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความสุขชื่นบานในพระองค์แต่ซาตานได้คอยขัดขวางตลอดมาและได้สร้างปัญหาต่างๆเพื่อที่จะให้ความทุกข์ยากต่างๆตกอยู่กับพวกข้าพเจ้าพระองค์เจ้าค่ะข้าพเจ้าทูลต่อพระองค์เป็นพิเศษสำหรับคุณสมชายและครอบครัวของเขาขอโปรดช่วยเขาในเวลาแห่งความสูญเสียนี้ความเศร้าเสียใจมากมายได้มาปกคลุมเขาบางครั้งข้าพเจ้าทั้งหลายไม่อาจจะเข้าใจได้ว่าทำไมชีวิตถึงต้องเจอกับความเจ็บปวดและเศร้าเสียใจเช่นนี้แต่พระองค์เจ้าค่ะข้าพเจ้าทั้งหลายได้หันหน้าเข้าหาพระองค์เพื่อขอประทานกำลังจากพระองค์เพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งข้าพเจ้าทั้งหลายขอโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายจากความสิ้นหวังหัวใจของคุณสมชายได้แตกสลายพระองค์เจ้าค่ะขออย่าได้ส่งทอดทิ้งเขาขอส่งสะแดงพระกรุณาของพระองค์ให้เขาได้เห็นโดยผ่าน
ความทุกข์นี้เพื่อเขาจะได้มีความหวังในพระองค์อีกครั้งพระองค์เจ้าค่ะข้าพเจ้าเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ขอได้โปรดสำแดงพระเมตตาที่สดใหม่สำหรับเขาในทุกๆวันถึงแม้ว่าข้าพเจ้าไม่อาจจะทราบถึงสิ่งทั้งหลายที่วางอยู่ภายหน้าแต่ข้าพเจ้าเชื่อในความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ว่าพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งเขาไปพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณสำหรับพระสัญญาของพระองค์ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งเพื่อรับข้าพเจ้าทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์และจะทรงขจัดความทุกข์โศกเศร้าให้สิ้นไปข้าพเจ้าทั้งหลายเชื่อว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาในเร็วๆนี้ขอโปรดช่วยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาของพระองค์และโปรดอภัยต่อความบาปทั้งปวงของข้าพเจ้าทั้งหลายในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน